ค่อยตักก็ได้ท้ามันใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง200เลย2ชามละ2หมดเลย200ค่ะถ้าเกินเยอะไม่แน่เบี้ยหรือว่าไก่กระตุกแต่ทุกอย่างอะไรจ้าสั่งได้จ้าไม่เอาได้นะจ๊ะเขียนไว้ทุกเบียร์อ๋อขาดขีดอ่ะ
พอดีถ้ากวนตอนมันแตกแล้วมันจะอันนั้นนะครับ